ค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะเป็นการออกเสียงนะคะSj-ljudetนะคะโอได้ลองแบ่งกลุ่มออกมาแล้วได้ทั้งหมด9แบบนะคะ9แบบที่ออกเสียงนะคะกลุ่มแรกก็จะสะกดด้วย Sj นะคะตัวอย่างก็จะ själv sjuk sju sjö sjunga นะคะก็จะสะกดด้วยเริ่มต้นด้วย sg นะคะแล้วก็กลุ่มต่อไปนะคะ skur นะคะ skur เช่นคำว่า skinka sked skiva skylt skägg skägg ตัวนี้นะคะแปลว่าเครานะคะไม่ใช่หนวดนะแต่บางคนก็เอาไปใช้กับหนวดด้วยเหมือนกันเนาะแต่ที่จริงแล้วแปลว่าเครานะคะแบบที่3นะคะ sky นะคะ huta huta huts กลุ่มต่อไปกลุ่มที่4 st นะคะ st ต้องบอกก่อนว่ากลุ่มนี้นะคะบางสำเนียงบางพื้นที่ก็จะใช้เป็นเหมือนกันนะแต่จะใช้เป็นแทนค่ะคำแรกนะคะแขวนแขวดแขวนละแขวลกต่อไปเอสเซียหัวนะคะเอสเซียหัวเขียมาความปูSchimpanse Quack กลุ่มที่6นะคะเซียหัว choklad chans chef chaufför ความเป็นยูนกลุ่มที่7นะคะ s หัว s หัวนะคำแรก quartz นะคะ shoppa show sheriff คำกลุ่มนี้เหมือนกันนะคะบางพื้นที่ก็ใช้เป็นเสียงนะคะก็จะเป็น shorts shoppa show sheriff ต่อไปกลุ่มที่8ตัวเกียนะคะนำหน้า milk กับ color นะคะก็จะออกเสียงเป็นยอยักษ์เหมือนกันขออภัยค่ะเป็นเสียงได้เหมือนกันนะคะตัวเกียอย่างเช่นคำว่า quelia queni quenerad giraffe นะคะถ้าบางกลุ่มนะคะที่เกียร์นำหน้ามิวกับวอคอแล้วก็จะออกเสียงเป็นยเหมือนกันเช่นคำว่า year นะคะตัวนี้ก็เช่นกันกลุ่มนี้ก็สามารถอาจจะออกเสียงเป็นยอยักษ์ได้ด้วยนะคะบางพื้นที่กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่9นะคะตัวยีนะคะตัวยี hystera journalist นะคะหาคำศัพท์ให้ได้ยกตัวอย่างมาให้เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่ามันมีทั้งหมด9กลุ่มนะคะเชื่อว่ามันน่าจะมีคำศัพท์อื่นๆมากกว่านี้ด้วยแต่ไม่ทันได้หาเนาะยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะที่ดูคลิปนี้ลองหาคำอื่นๆนะคะที่อยู่ในโหมดนี้ออกเสียงแบบนี้นะคะเอามาบอกด้วยเนาะก็คลิปนี้คงจะไม่มีอะไรมากค่ะก็นำมาเป็นเพียงตัวอย่างเป็นแนวทางเนาะแล้วก็หวังว่าพี่ๆจะได้ประโยชน์แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะถ้าผิดคลิปนี้พูดผิดพูดถูกยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ